สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกร ชัยวัฒนาสรานสุข ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียร์คอนแวนต์ภาษากับสำเนียง เคยมีการพิสูจน์ว่าเด็กๆมีความสามารถในการซึมซับภาษาได้ดีมาก แต่มีข้อแม้ว่า พ่อแม่ต้องเริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้คำแนะนำของเธอก็คือ ต้องเริ่มด้วยภาษาแม่ ต้องไม่ใช่ภาษาแบบปะปนกัน ต้องสอนอย่างสม่ำเสมอ และต้องให้เด็กได้เรียนรู้ภาษานอกครอบครัวด้วย โดยการให้ร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมอย่างอื่น เช่น ดนตรี เป็นต้น ถึงแม้ว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตจะใช้ภาษาอังกฤษกันมาก แต่ก็เชื่อว่าจะมีผู้ใช้ภาษาอื่นๆอย่างหลายหลากมากขึ้นด้วย เพราะในขณะนี้ผู้คนย้ายถิ่นฐานกันเป็นว่าเล่น รวมทั้งคนที่ทำงานกับต่างชาติก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วย จนถึงขณะนี้ยังไม่มีงานวิจัยใดที่ช่วยยืนยันได้ว่าเด็กควรจะเริ่มซึมซับภาษาต่างๆได้เร็วที่สุดในวัยใดและจะซึมซับได้ดีที่สุดสักกี่ภาษาส่วนใหญ่จะยอมรับว่าเด็กมีความสามารถในการซึมซับภาษาได้ดีจริงแต่ก็ขึ้นอยู่กับเด็กแต่ละคนและสภาพแวดล้อมของเด็กด้วยนักวิจัยบางคนก็เตือนว่าอย่าใช้วิธียัดเยียดเพราะเด็กอาจจะเกิดอาการสำลักภาษาได้ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องลดบางภาษาลงไปบ้างนักวิจัยคนนี้เชื่อว่าวัยที่เหมาะสมที่สุดคือ10 ถึง 12 ขวบเพราะเริ่มมีความสามารถในการเรียนรู้แล้วและยังไม่มีเรื่องกังวลใดๆในชีวิตที่จะมาดึงการเรียนภาษาให้ช้าลงถ้าเป็นวัยใกล้เลข2จะสำลักสำเนียงของภาษาแม่ได้ยากข้อที่ควรระวังที่สุดก็คือผู้สอนต้องเป็นเจ้าของภาษาจริงๆมิฉะนั้นเด็กจะเรียนแบบสำเนียงผิดๆไปอย่างแก้ไม่ได้เหมือนกับที่ญี่ปุ่นกับไทยใช้ครูที่พูดภาษาอังกฤษไม่ถูกมาสอนเด็กชั้นอนุบาลหรือชั้นประถมนั่นเองตัดตอนจากเสน่ห์ภาษาไทยของนิตยากาญจนวรรณความลับแห่งเวลาเวลาแปลกนักไม่พักผ่อนเหนื่อยอ่อนพักร่างเสียบ้างไหมหยุดเข็มนาฬิกาอย่าหมุนไปจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกลางคืนยาวยืดมืดมิดอาทิตย์ยังรู้จักพักแสงผู้คนพักผ่อนนอนเอาแรงเวลากับแกล่งไม่นิทรายามสุขเวลาช่างเร็วรี่ยามทุกนาทีนานนักหนามีตีนเดินได้ไหมเวลาเห็นแต่ตีนกามาเยี่ยมกลายเวลาหลั่งไหลจากไหนหนอจากแรงแสงทออาทิตย์ฉายจากรัศมีจันทร์พันนารายหรือดาวพราวพรายให้วันวานความลับแห่งการเวลาแจ่มจ้าเมื่อทำกรรมฐานเวทนาหนอผู้ไม่รู้การวิ่งพล่านแย่งยื้อซื้อเวลานภาลัยสุวรรณธาดาสวัสดีค่ะ